สวยๆสักคันครับใช้ดีบูไปฉุกเฉินพรีเมียมนะครับพรีเมียมสวิตช์แค่ออนสวิตช์ก็ใช้ได้ครับทำให้รถรับรถพรีเมียมไปทันทีแล้วไปดีก็รอพรีเมียมครับคันนี้สนใจทักมาได้นะครับ เดี๋ยวแชร์ข้อมูลให้การต่อไฟลิ่งเป็นสาย